ยาทารอตบายมูเตโคตรรวยนะคะ เราจะมาเคลียร์พลังงานเกียร์อัพกันทุกวันให้ไพ่กระซิบบอกเราสิว่าวันนี้จะเป็นไกด์ไลน์จะเป็นพลังงานของใครที่เข้ามาดูกับดิวมันไม่มีอะไรที่บังเอิญเนาะถ้ามีใครที่ผ่านแหวกเข้ามาดูนั่นก็คือเป็นพลังงานของเพื่อนๆค่ะดิวก็จะมาส่งต่อ positive energy ให้เพื่อนๆเคลียร์ negative energy นะคะเรามาดูไพ่กันสิว่าวันนี้ไพ่มันเขาอยากจะบอกใครอยากจะกระซิบบอกใครพลังงานของใครในวันนี้นะคะถ้าเป็นพลังงานดีก็รับไปเลยค่ะเพื่อนๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้แน่นอนไปค่ะFive Gabriel Five of Gabriel นะคะไพ่ใบนี้ A challenge you can resolve withdrawing from the drama of others have the patience with yourself and those around you ไพ่บอกว่าให้เราเปลี่ยนเราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนด้วยตัวของเราเองนะคะรีลีสพลังงานที่ไม่ดีความคิดลบๆที่ถ้าใครมาดราม่านั่นนู่นนี่มาพูดจาไม่ดีหรือมานั่งเล่าเรื่องราวของคนอื่นทั้งที่รู้จริงแล้วก็รู้ไม่จริงเนาะมันเป็นเรื่องราวของคนอื่นเราอย่าไปรับพลังงานที่ไม่ดีค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้พยายามตื่นแล้วก็เฟรชให้กับตัวเองไปทำงานในสิ่งที่เราชอบงานที่เรารักแล้วก็ทุกอย่างมันจะได้สร้างเม็ดเงินให้เพื่อนๆนะคะให้มี positive energy เนาะแล้วไพ่ก็อยากจะบอกว่าทุกอย่างเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยตัวเราเองคนอื่นอาจจะมีพลังงานลบๆเยอะแยะไปหมดซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปรับพลังงานลบๆหรือไปนั่งฟังเรื่องราวที่ลบๆความคิดลบๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปลี่ยนตัวเองใหม่ถามตัวเองว่าอะไรที่ดีกับเราน้อมรับอะไรที่ไม่ดีกับเราไม่อยากไปสนใจค่ะเพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองนะคะดิวก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นไกด์ไลน์ให้กับเพื่อนๆค่ะเติมเต็มพลังงานบวกๆเนาะขอให้เพื่อนๆนะคะมีความสุขในทุกๆวันแล้วก็รับพลังงานบวกๆกับดิวในทุกๆวันนะคะบางอย่างถ้ามันเป็นเนกาทีฟดิวก็จะมาเล่าเรื่องแล้วก็จะมาเคลียร์พลังงานให้ตอนท้ายเนาะต่อไปอันนี้จะเป็นอภิพานี and joy thought spiritual glow be a light to alter answer that come child meditation เนาะเขาบอกว่าขอให้เราอะค่ะสนุกกับการเจริญเติบโตไปในอีกวัยหนึ่งไปอีกสเต็ปหนึ่งพอเรายิ่งโตขึ้นความคิดทัศนคติมันต้องเปลี่ยนเนาะจากที่เราเคยเป็นเด็กวัยรุ่นเฮี้ยวๆเฟลอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกวันนี้คือเราโตขึ้นแล้วเราก็ต้องปรับเปลี่ยนพลังงานแล้วอะไรที่มันไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปสนใจใครพูดจาไม่ดีคิดแบบนั้นคิดแบบนี้เรามีความคิดของตัวเองเราฟังเสียงความรู้สึกตัวเองใครที่มาดีกับเราใครไม่ดีกับเราไม่ต้องให้ใครมาบอกเรารู้เพราะฉะนั้นดิวอยากที่จะให้เพื่อนๆดูไพ่ใบนี้แล้วก็นำแสงสว่างให้กับตัวเองอย่าเป็นบัวแรงน้ำอยู่ใต้น้ำใครมาพูดอะไรทีเป่าหูทีก็ไปอีกทางนึงทั้งที่เราอะเอาตัวเองอะไปเรียนรู้กับคนนั้นแล้วเราอะไปรู้จักคนนั้นแหละเราต้องถามตัวเองแล้วว่าเขาดีกับเราไหมเขาโอเคกับเราหรือเปล่าไม่มีใครที่จะดี 100% แล้วก็ไม่ดี 100% ทุกคนมีเรื่องราวของตัวเองเพราะฉะนั้นเราโฟกัสแค่เขาดีกับเราไหมถ้าเขาดีกับเราเราก็ควรที่จะมีน้ำใจแล้วก็แบ่งปันความสุขแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันไปอะไรที่ลบๆที่คนนั้นคิดว่าวิคนนี้ไม่ดีอ่ะนั่นนู่นนี่มาพ่นพิษใส่เราอะไรเงี้ยให้เราแบบว่าสมองแบบเบอร์งงอะไรอย่างเงี้ยแบบทั้งที่แบบจริงๆแล้วเราก็รู้ว่าใครเป็นยังไงคนของเราเป็นยังไงคนตรงข้ามเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะใครไม่ดีกับเราเนี่ยเราอย่าให้ใครมาจูงสมองเราโดยที่แบบทั้งที่คนนั้นดีกว่าเรามากๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการที่จะทำอะไรแล้วแต่เราไม่ใช่ฟังแค่คำพูดอย่างเดียวเราต้องดูการกระทำของคนนั้นด้วยเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะบอกมาว่าขอให้เราสนุกกับชีวิตในทุกๆวันเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอีกสเต็ปหนึ่งมีแสงสว่างให้กับตัวเองอย่าเป็นบัวแรงน้ำเป็นอยู่ในถ้ำมืดๆใครมานั่งพูดอะไรเราก็เชื่อเขาไปหมดโดยที่เราไม่ได้เชื่อในตัวเองว่าเราเจอคนนี้แล้วคนนี้ดีกว่าเราไหมเราเจอคนนั้นแล้วคนนี้ดีกว่าเราไหมใครไม่ดีกับเราเราก็ไม่ต้องไปว่าเขาเราแค่โอเคเขาไม่น่ารักกับเราก็แค่เอาตัวออกห่างเราก็คือใช้ชีวิตของเราไปแต่ถ้าใครคนนั้นเขาดีกับเราแล้วแค่คนอื่นมาพูดเพื่ออะไรอะทำไมเราต้องไม่ชอบใครคนหนึ่งเพียงแค่คำพูดของคนเดียวเพราะฉะนั้นปรับเปลี่ยนพลังงานตัวเองใหม่ค่ะเฟซแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขเนาะไพ่ใบสุดท้ายเนาะ T Ariel เนาะ Do what you love a time of the great personal growth in your career or the artistic and ต่อค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้มันตัดไปนะ
เดี๋ยวดิวจะอ่านให้ฟังนะคะ Do what you love อะไรที่คุณรักอะไรที่คุณชอบ A time of great personal goal in your career or artistic and they were working with author in the cooperative manner อ่านยากมากเลยแต่ก็พยายามสู้ๆนะคะไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษนานพยายามที่จะแบบรีบูตตัวเองกลับมาใหม่ยังไงก็เพื่อนๆก็ฟังไปเพลินๆก็แล้วกันนะคะเขาบอกว่าอะไรที่คุณรักอะไรที่คุณชอบอะไรเงี้ยค่ะให้ใช้เวลากับมันเยอะๆใช้เวลากับคนที่ตัวเองรักใช้เวลากับครอบครัวที่น่ารักของเราใช้เวลากับสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบให้มีความสุขอะไรเงี้ยค่ะหาความสุขให้ตัวเองเยอะๆค่ะทุกคนจะต้องเติบโตไปในทิศทางที่แบบที่ดีเนาะเราต้องแคร์ความรู้สึกตัวเองก่อนที่เราจะทำอะไรให้แคร์ความรู้สึกเราว่าเราไหวไหมเราโอเคหรือเปล่าเราเอาตัวเองไปอยู่ในจุดนี้มันโอเคไหมหรือว่าณจุดไหนที่เราไม่โอเคเราก็เฟดเมนิเฟตตัวเองออกมานะคะแล้วก็ทำงานให้มันมีความสุขอะไรค่ะร่วมกับคนอื่นอะไรเงี้ยเพราะในโลกใบนี้เราต้องเจอคนอีกเยอะแยะมากมายเราไม่สามารถบังคับให้ใครเป็นในตรงตามใจเราได้ไปสมหมดเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้กับการที่เราได้เจอผู้คนค่ะแล้วอะไรที่ดีเราก็น้อมรับแล้วก็ทำปฏิบัติตามอะไรที่ไม่ดีเราก็เลือกที่จะเบนฟิตตัวเองออกมาแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรแบบที่เขาเป็นใครที่พูดอะไรไม่ดีเราก็ปล่อยเขาความคิดเขาลบๆก็ปล่อยเขาเรารู้ว่าใครดีกับเรารู้ว่าใครไม่ดีกับเราเพราะฉะนั้นเราอย่าไปสนใจอะไรกับคำพูดของคนอื่นมากวันนี้เป็นไพ่ที่อยากจะบอกกับทุกคนว่าแบบให้เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีแคร์ความรู้สึกตัวเองเยอะๆใครดีกับเราเราก็รู้เราโตแล้วเนาะใครไม่ดีกับเราเราก็รู้เรามองคนออกเราไม่ใช่ว่าคนมองคนไม่ออกเพราะฉะนั้นอย่าเพียงแค่ว่าเขาพูดว่าคนนี้ไม่ดีแบบนั้นคนนั้นไม่ดีแบบนี้คนนั้นคือจะไม่น่ารักเลยนะคะจริงๆแล้วอะก่อนที่เราจะบอกว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีเราต้องกลับมาดูตัวเองก่อนว่าเราดีหรือยังเรามีทัศนคติที่ดีหรือยังเรามีพลังดีๆหรือยังเราส่งต่อพลังงานดีๆไปให้เขาแล้วเขามีฟีดแบ็กกลับมายังไงถ้าเขายังมีฟีดแบ็กที่ไม่น่ารักกลับมาก็คือปล่อยให้เขาไปอยู่ในเวของเขาแล้วเราก็อยู่ในเวของเราแค่ความรู้สึกตัวเองเยอะๆค่ะรักตัวเองมากๆแล้วเราจะรู้ว่าใครรักเราแค่นั้นเลยค่ะเพื่อนๆแล้วดิวก็คาดหวังว่าเพื่อนๆจะเจอสิ่งที่ชอบไวๆแล้วก็ได้ทำงานในที่ตัวเองมีความสุขค่ะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะคะวันนี้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขมากๆกับคนรักแล้วก็คนในครอบครัวใครรักเราก็ดีกับเขาเราดีกับเขาโดยที่เราไม่ต้องหวังว่าเขาจะดีกับเราไหมเรารู้ว่าเราทำเพราะอะไรเพราะฉะนั้นการคาดหวังมันเป็นการที่รู้สึกก็ทำให้เราเสียความรู้สึกแล้วก็เสียใจเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องคาดหวังอะไรเราทำไปเพราะเราอยากทำหลังจากนั้นฟีดแบ็กเขาจะมาแบบไหนก็ต้องปล่อยเพราะถือว่าเราทำเต็มที่ทำดีที่สุดแล้วใครที่ดีกับเราเขาก็จะอยู่ในชีวิตเราค่ะแต่ถ้าใครไม่ดีกับเราเขาก็จะเฟดตัวออกจากชีวิตเราค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนมีชีวิตของตัวเองอย่าเอาชีวิตของตัวเองไปผูกกับใครมีความสุขกับตัวเองมากๆรักแล้วก็ดีกับคนในครอบครัวตัวเองแล้วก็ดูแลความรู้สึกตัวเองเยอะๆถ้าเราไม่สามารถที่จะฮีลใครเราต้องกลับมาฮีลความรู้สึกตัวเองก่อนนะเพื่อนๆแล้วก็ดิวคาดหวังว่าคลิปนี้ก็จะมาเคลียร์พลังงานจากเนกาทีฟให้เป็นโพสิทีฟขอให้เพื่อนๆทุกคนเจอความรักที่ดีมีความสุขในการทำงานแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกที่ที่เพื่อนๆไปขอให้เพื่อนๆสุขสมหวังในทุกๆวันนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้จะมานะสัญญาแหละบ๊ายบาย